สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิติวัฒน์โสนะชื่อเล่นชื่อกล้วย อายุ 19 ปีครับ มาจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎ์ฉะเชิงเทราครับผม วันนี้จะมาออดิชั่นในตำแหน่งทูบาครับ เหตุผลที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าอยากมีประสบการณ์ในการเล่นกับวงออร์เคสตราครับ เนื่องจากที่ผ่านๆมาผมเคยเล่นแต่มาชินแบงมาโดยตลอดครับและอยากมีประสบการณ์ใหม่ๆครับ แล้วก็อยากที่จะได้เรียนรู้กับอาจารย์หมีแล้วก็อาจารย์โปที่เป็นคอนดักเตอร์ของวงด้วยครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับ